สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปายสู้ขู่สุขคนครับผมมื้อนี้บ่ฮ้อก็บ่แม่นพากินพี่น้องมื้อนี้บ่แม่นได้ของแซ่บครับผมของแซ่บของมากอีกแล้วพี่น้องขาหมูครับผมโอ้ยขาหมูตุ๋นหรือว่าพะโล้ไข่พะโล้ขาหมูก็ว่ากันไปพี่น้องเบิ่งขาหมูติล่ะพี่น้องให้ว่าครับครับสิครับพี่น้องนั่งไกลๆว่าพี่น้องเบิ่งดิล่ะคะน้าลวกใส่พร้อมพี่น้องฉ่ำๆเลยพี่น้องฉ่ำๆเลยครับเบิ่งหนังดิล่ะหนังหมูว้ายร้อนครับพี่น้องร้อนนี่ครับแซ่บครับพี่น้องเบิ่งเนื้อดิล่ะพี่น้องหายห้ามฮ้อนๆเลยนี่
เอาพี่น้องเอานี่ครับคักๆเลยว้าวครับผม就这样。